สวัสดีครับวันนี้พวกเรากลุ่ม 5 จะมานำเสนอเครื่องมือทางนาฏกรรมคือริวหรือหัวกอเป็นเครื่องมือที่เก่าแก่ที่สุดของทันตแพทย์ซึ่งหัวกอเครื่องจักรโดยใช้เท้าปั่นสร้างพลังงานชิ้นแรกเนี่ยถูกคิดค้นขึ้นโดยจอห์นกรีนในปีคศ1790ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องปั่นพลังงานเท้าต่อมาจอร์จเอฟกรีนทันตแพทย์ชาวอเมริกันคิดค้นหัวกอไฟฟ้าอันแรกขึ้นในปีคศ1875ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติครั้งแรกในวงการของทันตแพทย์และหัวกอไฟฟ้าได้ถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนถึงปีคศ1914หัวกอไฟฟ้าได้มีความเร็วในการหมุนถึง 3,000 รอบต่อนาทีและในคศ1949หัวกอไฟฟ้าได้มีความเร็วในการหมุนถึง 800,000 รอบต่อนาทีแต่หัวกอไฟฟ้าโดยทั่วไปจะมีความเร็วในการหมุนเพียง 400,000 รอบต่อนาทีเพียงเท่านั้นโดยหัวกอผลิตขึ้นจากทังสเตนคาร์ไบด์หรือเพชรนั่นเองครับ